ตั้งให้เราขายของคนซื้อเราตูบังคับขนาดตอนหน้าหนาวคนเขามาซื้อกระถิ่นเราขนข้ามไปตอนนั้นพอดีเราอยู่คนเดียวโอ้แบกข้ามไปเรื่อยนอนวันนี้ไม่นอนคนเจอคนอย่างนี้เหนื่อยจะนอนเลยมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มองว่าอะไรเป็นอะไรมันเราก็รู้ไม่อิจฉาแต่กูยังไงวันนี้กูต้องเกี่ยวกับมึงแน่เดี๋ยวมึงจะหาว่ากูเนี่ยเยอะ